วัดเบาไปนะครับใกล้ฝั่งนะครับไม่กล้าวัดแรงนะครับกลัวสายขาดนะครับเริ่มจากซ้าย
ยังไม่คิดเพิ่มนานๆมาตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผมเช้านี้นะครับมาซ้ำหมายนี้ครับไม่ได้มาผมเว้นไปหลายวันนะครับแต้มแรกของเรานะครับดูนะครับช่อนยักษ์โอ้โหดูตัวครับโลอัพครับผมเนี่ยโลสองมีแน่ครับเนี่ยโลสองโลสามมือกัดกบยางแจ็คโตนะครับโอ้โหดูนะครับเต็มครับผมโลสองโลสามมีแน่ครับเนี่ยความยาวยาวกระสอบครับผมออกมาจากป่าครับออกมากัดครับวันนี้คิดว่ายังมีอีกเยอะนะครับกัดกบยางแจ็คโซสีดำนะครับผมมาหลุดตรงฝั่งพอดีฝากติดตามผลงานด้วยครับผมเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับผมน่าจะมีอีกครับ